สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ฟังช่องเล่าเรื่องผีนะครับผมชื่อนัทและเรื่องที่ผมจะเล่าก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเมื่อประมาณ20กว่าปีก่อนตอนนั้นผมอายุได้35ปีมีลูก2คนที่กำลังจะเข้ามัธยมต้นผมตัดสินใจย้ายครอบครัวมาอยู่ที่หมู่บ้านใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตผมยอมทุ่มเงินทั้งหมดก็เพื่อบ้านหลังนี้เพราะหวังจะให้ลูกของผมเติบโตมาในสังคมที่ดีและมีชีวิตที่สบายเหมือนกับครอบครัวอื่นๆหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่แถบชานเมืองที่สงบเงียบของจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานครับเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งสร้างใหม่บ้านทุกหลังดูทันสมัยและน่าอยู่มากภรรยาของผมเธอชื่อว่าน้ำและลูก2คนของเราชื่อต้อมกับเตยพวกเขาดีใจมากที่ได้ย้ายมาอยู่ในที่ที่บรรยากาศดีและไม่วุ่นวายเหมือนกับในเมืองในวันแรกที่เราย้ายมาอยู่ทุกอย่างดูเหมือนจะดีไปหมดเพื่อนบ้านก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเลยแต่เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นหลังจากย้ายเข้ามาได้ไม่นานครับผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นคืนที่เท่าไหร่แต่น่าจะประมาณเกือบ1 อาทิตย์แล้วที่ผมได้นอนที่บ้านใหม่นี้ในคืนนั้นตอนที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ผมได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงคนเดินไปมาที่หน้าบ้านถึงบ้านจะเป็นบ้าน2 ชั้นแต่เสียงมันก็ชัดเจนมากๆจนผมตื่นขึ้นมาและเดินออกไปดูแต่ก็ไม่เจออะไรทุกอย่างเงียบสงบผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียงพวกหมาหรือแมวจรจัดก็ได้เพราะก็มีให้เห็นบ้างประปรายตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามาแต่นั่นแหละครับเหตุการณ์แปลกๆมันเริ่มขึ้นจากตรงนี้พอตื่นเช้ามาน้ำเล่าให้ผมฟังว่าขณะที่เธอกำลังล้างจานอยู่ในครัวเธอเห็นเงาดำๆผ่านไปที่หน้าต่างเธอรู้สึกกลัวแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะคิดว่าอาจจะเป็นเงาของต้นไม้หรืออะไรบางอย่างที่ไม่สำคัญแต่ไม่กี่วันหลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อยต้อมและเตยก็เริ่มบ่นกับผมและภรรยาว่าในตอนกลางคืนพวกเขาได้ยินเสียงคนคุยกันที่ชั้นล่างของบ้านทั้งที่ไม่มีใครอยู่ผมกับน้ำก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจและคิดว่าอาจจะเป็นแค่จินตนาการของเด็กๆก็เท่านั้นผมยอมรับเลยครับว่าผมพยายามหาเหตุผลมารองรับและบอกกับตัวเองตลอดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องไม่ใช่เรื่องผีหรือเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ทว่าในช่วงเดือนแรกคืนที่ผมกลับมาจากการทำงานดึกๆและกำลังนั่งพักผ่อนอยู่คนเดียวในตอนที่ภรรยาและลูกๆหลับไปแล้วผมนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่นแล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นเหมือนกับเสียงของคนเดินขึ้นบันไดผมรีบขึ้นไปดูและเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายบันไดเขาหันมามองที่ผมและใบหน้านั้นมันไม่มีคิ้วตาจมูกหรือปากเลยครับผมรู้สึกชาและเย็นไปถึงกระดูกก่อนจะรีบวิ่งกลับไปตั้งหลักที่ห้องนั่งเล่นผมใช้เวลาตั้งสติอยู่สักพักก่อนจะเดินกลับไปดูอย่างกล้าๆกลัวๆอีกครั้งพอเห็นว่าไม่มีเงาของผู้ชายคนนั้นแล้วผมก็รีบวิ่งไปที่ห้องนอนและรีบล็อกประตูกระโดดขึ้นไปนอนกับภรรยาทันทีเลยน้ำตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจและถามผมว่าเกิดอะไรขึ้นผมเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ผมเห็นและบอกว่าเราต้องออกไปจากที่นี่กันก่อนผมจะไปปลุกลูกๆแต่น้ำก็ช่วยให้ผมสงบสติอารมณ์ลงและบอกกับผมว่าผมอาจจะเหนื่อยมากจนเกินไปอย่าคิดมากเลยนะนัทอาจเป็นเพราะเหนื่อยน่ะเลยเห็นภาพแปลกๆมีเรื่องเครียดๆด้วยหรือเปล่าช่วงเนี้ยผมไม่รู้จะพูดยังไงให้น้ำเข้าใจว่าผมมั่นใจมากๆว่าไม่ได้คิดไปเองแต่ถึงอย่างนั้นผมก็เลือกที่จะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นไปอย่างที่น้ำคิดครับแต่เพราะเหตุการณ์แปลกๆและเรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นบ่อยมันก็ทำให้ผมเริ่มหวาดระแวงและสังเกตทุกอย่างมากขึ้นจนเรื่องมันไม่ได้เกิดแค่กับผมแต่เริ่มเกิดขึ้นกับครอบครัวของผมอย่างชัดเจนมากขึ้นน้ำเล่าให้ผมฟัง
ว่าตอนนั้นน้ำกำลังเตรียมมื้อเย็นอยู่ในครัวเธอได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนเยาะเย้ยจากทางด้านหลังพอเธอหันกลับไปมองก็ไม่เจอใครเลยคิดว่าอาจจะเป็นลูกๆมายืนแกล้งแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าลูกๆยังไม่กลับจากโรงเรียนน้ำพยายามจะไม่คิดอะไรมากแต่เมื่อหันกลับมาเธอก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งแวบผ่านกระจกหน้าต่างไปน้ำตกใจมากและรีบวิ่งออกมาจากห้องครัวพอตั้งสติได้ก็รีบโทรมาบอกผมพยายามปลอบใจเธอและบอกว่าเดี๋ยวผมจะรีบกลับจากที่ทำงานในตอนนี้ผมเริ่มระแวงที่จะอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วน้ำเองก็เริ่มเป็นแบบนั้นเหมือนกันผมกับน้ำเลยคุยกันว่าต่อไปนี้เรา2 คนจะให้ลูกๆมานอนด้วยกันในห้องนอนของพวกเราครับแต่คืนแรกที่เราตัดสินใจมานอนรวมกันผมที่นอนหลับไม่ค่อยสนิทเพราะกังวลอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงประตูห้องนอนเปิดออกผมลืมตาขึ้นและเห็นเงาดำๆของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูเธอหันมามองผมด้วยดวงตาถลึงที่แดงมากๆพร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัวผมรู้สึกกลัวและไม่สามารถขยับตัวได้เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ผมและยื่นมือมาหาผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาและรู้ว่าตัวเองฝันไปน้ำก็ตื่นขึ้นมาด้วยผมตัดสินใจเล่าให้น้ำฟังเรา2 คนเริ่มคิดมากและพยายามที่จะหาทางออกให้กับเรื่องนี้ในทีแรกเราคิดว่าเป็นเพราะเราทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไม่ถูกวิธีหรือเปล่าแต่พอลองคิดทบทวนดีๆเราก็ทำทุกอย่างถูกต้องอย่างที่ควรจะทำแล้วคืนนั้นทั้งคืนผมกับน้ำก็ได้แต่นอนมองลูกๆหลับอยู่อย่างเงียบๆจนถึงเช้าเลยแหละครับแล้วมันก็ถึงคราวของลูกๆผมจนได้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องนั่งเล่นต้อมและเตยวิ่งเข้ามาหาผมด้วยหน้าตาซีดเซียวท่าทางดูตื่นกลัวและตกใจเด็กๆบอกกับผมว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตูตอนที่พวกเขากำลังเล่นกันอยู่ในห้องนอนตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้ำภรรยาของผมแต่พอต้อมลุกขึ้นไปดูก็ไม่เห็นใครทั้ง2 คนเลยรีบลงมาหาผมข้างล่างท่าทางของเด็กๆกลัวกันมากครับผมพยายามปลอบใจลูกๆและบอกว่าอาจจะดูหนังหรือละครกันมากเกินไปเพราะช่วงนั้นเด็กๆทั้ง2 คนติดละครเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับผีเอามากๆจะต้องดูทุกครั้งที่ละครเรื่องนี้ฉายถึงปากผมจะบอกลูกๆว่าคิดกันไปเองแต่ในใจผมก็เริ่มกังวลและรู้ดีอยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เด็กๆจะคิดกันไปเองแน่ๆจนเข้าสู่เดือนที่2เพื่อนบ้านของเราที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเวลาที่ใกล้ๆกันนั่นก็คือเอกกับแอนก็มาหาเราที่บ้านพวกเขาทำทีว่าเอาของมาฝากแล้วแวะมาเยี่ยมแต่ท่าทางก็ดูแปลกๆและมองไปรอบๆบ้านของผมจนผมจับสังเกตได้ชัดมากสุดท้ายทั้ง2 คนก็เริ่มเล่าว่าพวกเขาเจอกับสิ่งที่น่ากลัวภายในบ้านของพวกเขาซึ่งเอกเล่าว่าเขาเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายบันไดแอนเองก็เจอร่างของผู้หญิงมายืนจ้องมองมาทั้งให้เห็นแบบมีตัวตนและเจอในฝันมันก็เหมือนกับที่ผมน้ำและลูกๆได้เจอไม่ต่างกันเลยครับพอได้รู้ว่าไม่ใช่บ้านเราแค่หลังเดียวผมก็เริ่มจะถอดใจกับบ้านหลังนี้แล้วครับเพื่อนบ้านอีกคนที่ชื่อพี่มิตรแกอยู่บ้านตรงข้ามกันก็แวะมาหาเราและบอกว่ากำลังจะย้ายออกแล้วแกเจอหนักกว่าพวกเรามากไหนจะคลาน4 ขาตามเพดานหรือเอาหน้ามาจ้องมองใกล้ๆตอนนอนตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะที่เขาว่าที่แถวนี้เคยเป็นสุสานมาก่อนแต่คิดว่าท่าทางน่าจะเป็นจริงแล้วล่ะตอนนี้ยังพอหาขายได้ก่อนที่คนจะพากันย้ายไปหมดรีบจัดการและคิดให้ดีนะน้องส่วนพี่ขอยอมแพ้ขายแบบขาดทุนไปเลยเพราะอยู่ไม่ได้จริงๆหลอนสุดๆคำพูดของพี่มิตรยิ่งทำให้ผมคิดมากแต่เรื่องที่พี่มิตรเจอผมไม่ได้เล่าให้น้ำหรือลูกๆฟังเพราะกลัวว่าจะทำให้ทุกคนไม่สบายใจ
และจะกลัวกันไปมากกว่านี้ และทุกๆคืนตลอด2 เดือนจนย่างเข้าเดือนที่3พวกเราก็ยังคงเจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบเดิมตลอดเหมือนกับพวกเรากำลังถูกบางสิ่งบางอย่างหลอกหลอนและตามติดเราอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายผมก็ตัดสินใจคุยกับน้ำอย่างจริงจังว่าเราจะย้ายไปอยู่บ้านเช่าระหว่างที่รอขายบ้านหลังนี้กันดีไหมหรือจะทนอยู่กันต่อและหาวิธีอย่างอื่นมาจัดการน้ำเองก็หนักใจไม่ต่างกับผมและเห็นใจผมที่พยายามทุ่มเทเพื่อครอบครัวสุดท้ายเราจึงสรุปกันว่าจะนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านแต่ขนาดว่านิมนต์พระมาแล้วเชื่อหรือเปล่าครับว่าพระทุกรูปที่มาบ้านของผมทุกท่านต่างก็มีอาการแปลกๆบางท่านถึงกับหยุดสวดแล้วก็กลัวจนต้องลุกขึ้นวิ่งออกไปนอกบ้านเหมือนลืมไปว่าอยู่ในสถานภาพของพระเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลือกันไปทั้งหมู่บ้านจนบ้านหลังอื่นที่เจอเรื่องแปลกๆและเรื่องน่ากลัวเหมือนกันต่างก็พากันย้ายออกไปเกือบจะหมดแล้วพรุ่งนี้ผมจะไปดูบ้านเช่าที่ติดต่อไว้น้ำก็พาลูกไปอยู่ที่บ้านแม่ก่อนนะและทางออกสุดท้ายที่เราตัดสินใจก็คือย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านเช่าระหว่างที่รอขายบ้านหลังนี้แล้วค่อยเอาเงินที่ได้มาไปหาซื้อบ้านหลังใหม่ครับถึงจะต้องจ่ายเงินหนักเป็น2 เท่าแต่มันก็ดีกว่าที่ผมต้องปล่อยให้ครอบครัวอยู่กับสิ่งที่น่ากลัวแบบนี้แม้จะทนกันมาได้เกือบ3 เดือนเพราะไม่อยากย้ายไปไหนแต่เมื่อถึงคราวที่ต้องตัดสินใจจริงๆผมก็ต้องยอมรับครับในคืนสุดท้ายก่อนที่เราจะย้ายออกเหตุการณ์ที่น่ากลัวก็เกิดขึ้นอีกครั้งกลางดึกผมหิวน้ำและลงมาที่ห้องครัวด้วยความงัวเงียผมดื่มน้ำเสร็จก็รีบเดินจะขึ้นห้องนอนแต่จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงดังเหมือนคนเดินไปมาที่ห้องนั่งเล่นผมชั่งใจอยู่สักพักว่าจะไปดูดีไหมถึงจะกลัวมากๆแต่ร่างกายก็เหมือนขยับไปเองผมเดินไปดูที่ห้องนั่งเล่นเพราะเห็นไฟในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่แต่ผมจำได้ว่าผมปิดไฟแล้วก่อนที่จะขึ้นไปนอนผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวก่อนจะได้ยินเสียงที่ผมไม่มีวันลืมเลยครับจะไปแล้วเหรอนึกว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนตาย ผมตัวแข็งทื่อและแทบจะฉี่รถตัวเองแต่พอตั้งสติได้ผมก็รีบวิ่งออกจากบ้านไปทันทีหลังจากนั้นไม่นานผมก็ได้ยินว่าเพื่อนบ้านหลายคนกำลังจะย้ายออกจากหมู่บ้านนี้เหมือนกันกับผมและผมเองก็ขายบ้านนี้ได้ในราคาที่ขาดทุนแถมยังต้องรู้สึกผิดอีกด้วยครับที่โกหกไปว่าบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรจนผ่านไปประมาณ 2-3 ปีหมู่บ้านแห่งนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างเพราะเรื่องผีที่แพร่กระจายออกไปจนตอนนี้ที่หมู่บ้านแห่งนั้นบางส่วนได้ถูกรื้อสิ่งปลูกสร้างและเปลี่ยนเป็นสถานที่อื่นไปแล้วแต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าสถานที่แห่งใหม่ที่ถูกสร้างมาทดแทนนั้นจะมีเรื่องน่ากลัวอะไรหรือเปล่าถึงผมกับครอบครัวจะย้ายออกมาจากที่นั่นได้หลาย10 ปีแล้วแต่ความทรงจำถึงเหตุการณ์ในหมู่บ้านนั้นยังคงอยู่กับผมเสมอบางครั้งในเวลากลางคืนผมก็ยังสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะฝันร้ายบ่อยๆแต่พอนานวันผ่านไปอาการผมก็ดีขึ้นทุกวันนี้ผมก็ยังฝันร้ายถึงบ้านหลังนั้นอยู่บ้างจนในตอนนี้ลูกๆของผมโตกันแล้วน้ำก็จากผมไปเพราะโรคร้ายผมเองก็ไม่รู้ว่าจะลืมเรื่องน่ากลัวพวกนี้ได้ตอนไหนก็เลยเอามาเล่าให้ช่องเล่าเรื่องผีฟังครับขอบคุณมากๆที่มีช่องทางให้ผมได้เล่าเรื่องที่ผมไม่กล้าเล่าให้ใครฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องผีเรื่องเดียวทั้งชีวิตของผมและขอให้ผมไม่ต้องเจอกับเรื่องอะไรที่น่ากลัวแบบนั้นอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ